ช้าวันจันทร์ที่แดดจัดจนแสบผิวเสียงพัดลมในสำนักงานอบต.หมุนเอื่อยๆแทบไม่ช่วยคลายความร้อนไอคอนนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นิ้วเคาะแป้นคีย์บอร์ดเป็นจังหวะอย่างเบื่อหน่ายก่อนจะถอนหายใจยาวเช้าวันจันทร์งานก็เยอะต้องพิมพ์รายงานการประชุมของเมื่อวันศุกร์ให้เสร็จอีกไอคอนโน้มตัวไปข้างหน้าใช้ปลายนิ้วปั่นป่วนขมับตัวเองเบาๆพลางกวาดสายตามองไปรอบๆออฟฟิศที่เงียบเหงามีเพียงพนักงาน 2-3 คนก่อนจะพึมพำเสียงลอดไรฟันอยู่คนเดียวแบบนี้บางทีมันก็น่าเบื่อจนอยากหาอะไรที่มันตื่นเต้นทำบ้างเหมือนกันนะมุมปากยกยิ้มอย่างมีความหมายสายตาเหลือบไปทางหน้าต่างที่มองเห็นทิวไม้ไกลๆเลิกงานไปเก็บผักตำลึงในป่าดีกว่าเอามาลวกกินกับน้ำพริกปลาทูน่าจะอร่อยเขามีแผนจะทำกับข้าวกินเย็นนี้และอีกด้านหนึ่งณป่าสวนหลังบ้านพักข้าราชการที่ห่างออกไปไม่ไกลนักสาโทปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตาด้วยหลังมือก่อนจะปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตเก่าๆออกจนหมดเผยให้เห็นแผงอกชุ่มเหงื่อเขาสะบัดเสื้อทิ้งลงบนพื้นหญ้าอย่างไม่ใหญ่ดีวันนี้ทำไมอากาศมันอบอ้าวจังวะรู้ว่าฝนจะตกสาโทเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วพ่นลมหายใจร้อนๆออกมาเขาหยิบเลื่อยมือขึ้นมาเลื่อยไม้จนเกิดเสียงแกรกแกรกแกรกเป็นจังหวะสม่ำเสมอสายตาคมกริบจ้องมองต้นไม้ตรงหน้าเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งตกนะเว้ยกูยังตัดไม้ได้ไม่เยอะเลยเขากระชับด้ามขวานแน่นแล้วฟันลงบนเนื้อไม้เต็มแรงเหงื่อไหลซึมตามกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวทุกครั้งที่ออกแรงสาโทหลังจากการฟาดฟันอยู่นานเขาก็สุดตัวลงนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่มือหนาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบขวดน้ำขึ้นมาจิบช่วงนี้ไม้ราคาตกกูละเหนื่อยใจจริงๆเขาลดขวดน้ำลงวางพิงไว้ข้างตัวสายตาเหม่อมองไปทางเดินลัดเลาะเข้าป่าที่คุ้นตากิริยาการนั่งของเขาดูผ่อนคลายเกินเหตุขาข้างหนึ่งชันขึ้นพลางขยับเปลี่ยนท่าให้สบายตัวที่สุดตัดไม้ไปตั้งเยอะได้เงินนิดเดียวจะไปพอยาไส้อะไรวะสาโทแค่นยิ้มที่มุมปากแววตาดูครุ่นคิดไปถึงภาระทางบ้านที่หนักอึ้งแต่ลึกๆในใจกลับมีความรู้สึกโหยหาบางอย่างที่เขาเองก็บอกไม่ถูกเมียป่วยหลายปีเขาไม่เคยได้การปฏิบัติของเมียเลยสักครั้งเป็นเวลา2 ปีแล้วอาการหงุดหงิดจึงเกิดขึ้นบ้างบางคารมเขาขยับตัวเล็กน้อยพลางใช้นิ้วเขี่ยเศษดินที่พื้นอย่างใจลอยเหมือนรอคอยใครบางคนให้ผ่านมาพบเจอและช่วยผ่อนคลายความอึดอัดอดกลั้นมานานกับใครสักคนในพื้นที่ที่ห่างไกลจากความวุ่นวายไอคอนกับสาโทกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกคนละใบแต่ใครจะรู้ว่าป่าหลังบ้านที่ดูเงียบสงบแห่งนี้กำลังจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ความเหงาของทั้งคู่มาปะทะกันโดยที่ต่างฝ่ายต่างยังไม่รู้ตัวฉันเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่อบต.ไอคอนเดินลัดเลาะเก็บผักตำลึงเพลินมาเรื่อยๆจนไกลออกมาจากบ้านพักราชการเข้ามาภายในป่าค่อนข้างลึกเขาเห็นชายหนุ่มนั่งอยู่โคนต้นไม้ท่าทางเหมือนกำลังนั่งพักเหนื่อยจากงานหนักไอคอนหยุดเดินชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจขยับเข้าไปใกล้ไอคอนเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงสดใสพลางส่งยิ้มพิมพ์ใจให้สวัสดีครับพี่มาตัดไม้แถวนี้เหรอครับชายหนุ่มเจ้าของพื้นที่สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจรีบหมุนคอขวับมองไปยังต้นเสียงด้วยสายตาระแวดระวังสาโทยังคงนั่งอยู่ที่เดิมรอให้คนถามเดินมาหาเองอ๋อพี่ตัดไม้อยู่แถวนี้แล้วเองล่ะมาทำอะไรแถวนี้เขาสังเกตไอคอนตั้งแต่หัวจดเท้าด้วยความแปลกใจแล้วผายมือเชิญให้อีกฝ่ายนั่งลงข้างๆไอคอนนั่งลงข้างๆอย่างไม่เกรงใจพลางขยับตัวให้ใกล้ชิดขึ้นอีกนิดสายตาซกซนไล่ดูตั้งแต่ใบหน้าคมเข้มจนถึงขาที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้ออ๋อผมมาเก็บผักตำลึงแถวนี้ครับเดินเพลินไปหน่อยได้เข้ามาลึกถึงที่นี่เลยก็ผักแถวนี้งามๆทั้งนั้นน่ากินผมเลยเดินมาถึงนี่แหละครับแล้วพี่เป็นคนแถวนี้เหรอสาโทยืดตัวขึ้นนั่งหลังตรงเพื่อข่มความรู้สึกบางอย่างพลางจ้องลึกเข้าไปในตาไอคอนด้วยสายตาคมกริบราวกับจะสอบสวนใช่พี่เป็นคนอยู่แถวนี้แหละบ้านอยู่ห่างจากนี่ไม่ไกลแต่อยู่ตรงข้ามกับที่เองเดินมานะแล้วเองล่ะเป็นใครมาจากไหนไม่เคยคุ้นหน้าเลย
ไอคอนส่งยิ้มหวานตาเป็นประกายแวววาวแบบคนซื่อที่พยายามจะอ่อยผมเป็นคนทางเหนือครับแต่สอบบรรจุอบต.ได้ที่นี่ย้ายมาประจำการอยู่และพักบ้านพักราชการอยู่ตรงนี้เองครับผมชื่อไอคอนครับแล้วพี่ล่ะชื่ออะไรสาโทเห็นความซื่อที่แฝงความในของอีกฝ่ายก็เริ่มผ่อนคลายลงพี่ชื่อสาโทตัดไม้ขายที่โรงรับซื้อไม้ใกล้ๆบ้านนี่แหละแต่ช่วงนี้ราคาตกต่ำนี่พี่ก็ตัดตั้งแต่เช้าถึงตอนเย็นแล้วเนี่ยได้เยอะแต่ต้องให้เยอะกว่านี้เพราะจะได้ราคาเท่ากับที่มันราคาสูงเหนื่อยใจกับราคาคนจนก็แบบนี้แหละหาเช้ากินค่ำไหนจะภาระลูกเมียอีกตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่เป็นห่วงคนข้างหลังมากกว่าถอนหายใจยาวพลางก้มมองมือหยาบกร้านของตัวเองที่เปื้อนเศษไม้ไอคอนโน้มตัวเข้าไปใกล้ขยับแขนให้เฉียดโดนไหล่สาโทเบาๆอย่างตั้งใจช่วงนี้ก็ข้าวยากหมากแพงเหมือนกันครับอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดส่วนผมก็ไม่ได้ประหยัดอะไรมากเพราะผมยังไม่มีครอบครัวและอีกอย่างที่ผมมาเก็บผักนี้คือผมชอบกินน้ำพริกปลาทูผักลวกของโปรดของผมเองล่ะสาโทหันมามองไอคอนใกล้ๆแล้วหลุดขำออกมาเบาๆ ไม่น่าเชื่อเนาะคนในเมืองจะชอบกินอาหารพื้นบ้านพี่ก็ชอบเหมือนกันเป็นอาหารหลักที่พี่ชอบเลยล่ะไอคอนพักบ้านพักราชการก็ดีนะไม่ต้องเช่าไอคอนลดระดับเสียงลงต่ำเป็นเชิงกระซิบสายตาจับจ้องไปที่ริมฝีปากของชายตรงหน้าพี่สาโทได้ลูกกี่คนแล้วครับสาโทสีหน้าเปลี่ยนเป็นความเศร้าส้อยเขาหลบตาลงต่ำก้มหน้ามองดินพี่มีลูกผู้หญิงคนเดียวตอนนี้ก็เรียนป.1 แล้วส่วนเมียพี่ป่วยเป็นโรคหอบหืด2 ปีกว่าแล้วหลังๆไปหาหมอบอกว่าอาการมันกลายพันธุ์เป็นวัณโรคแล้วต้องแยกทุกอย่างทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าที่นอนเหมือนแยกกันอยู่เวลาจะคุยกันก็ต้องสวมแมสสวมหน้ากากพี่ละสงสารเมียพี่ช่วงนี้ก็นอนอย่างเดียวลุกเดินเหินไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ต้องดูกันไปไอคอนเอื้อมมือไปบีบหัวเข่าสาโทอย่างเห็นอกเห็นใจก่อนจะเปลี่ยนจังหวะการสนทนาให้ลึกซึ้งและท้าทายกว่าเดิมไม่เป็นไรนะพี่สาโทคนเรามีเกิดมีแก่มีเจ็บเป็นเรื่องปกติเราต้องทำใจพี่ผมก็สูญเสียพ่อแม่ไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองพ่อแม่ผมแก่แล้วนะป่วยโรคคนแก่ตอนแรกๆก็ทำใจไม่ได้แต่พอเรากลับมาคิดเราก็ต้องปล่อยเข้าไปสบายพูดอยู่ดีๆเข้าดราม่าเฉยเลยไม่เอานะพูดเรื่องอื่นดีกว่าไอคอนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนได้กลิ่นเหือจางๆของสาโทแล้วเมียพี่ป่วย2 ปีแล้วเวลาพี่มีอารมณ์พี่ทำยังไงล่ะสาโทชะงักไปครู่ใหญ่หัวใจเต้นแรงขึ้นจนสัมผัสได้เขาถอนหายใจก่อนจะมองเหม่อไปเบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอยก็ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉยๆถามว่าคิดไหมมันก็คิดแต่พออยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองความเศร้าความอธิบายไม่ถูกวะเอาเป็นว่าเวลาพี่อยู่ในบ้านเห็นเมียที่ป่วยและลูกที่จะต้องดูแลและเลี้ยงเรื่องแบบนี้มันก็หายไปแต่พอออกมานอกบ้านมันก็มีบ้างแหละนะแต่จะทำยังไงได้ล่ะ ไอคอนหัวเราะเบาๆในลำคอสายตาจ้องมองสาโทอย่างเปิดเผยและเปี่ยมด้วยแฝงความในน่าสงสารนะครับสมมุติว่าถ้ามีคนสนใจจะช่วยให้พี่ได้ปลดปล่อยจะได้ผ่อนคลายความเครียดพี่จะกล้าให้เขาทำหรือเปล่าล่ะครับไอคอนโน้มตัวเข้าหาจนไหล่ชิดกันเขากดเสียงให้ต่ำลงชวนขนลุกสาธุหันขวับมาสบตาไอคอนทันทีความรู้สึกบางอย่างที่สะกดไว้นานเริ่มพุ่งพล่านสาธุครางในลำคอด้วยความตื่นเต้นดวงตาที่เคยเหนื่อยล้ากลับเป็นประกายวาวโรดเหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อที่ถูกใจฮะแล้วช่วยไล่ด้วยเหรอช่วยยังไงไอคอนไหนลองพูดมาดูสิสาโทขยับตัวเข้าหาอย่างลืมตัวไอคอนยิ้มมุมปากก่อนที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดวิดีโอแล้วยื่นให้สาโทดูสาโทยื่นหน้าเขาไปจดจ้องกับหน้าจอแสงจากจอกระทบใบหน้าคมเข้มของเขาที่ดูเรียบเฉยอย่างน่าประหลาดใจอ๋อทำแบบนี้เหรอผู้ชายเนี่ยนะน้ำเสียงของเขาดูนิ่งสงบผิดกับแววตาที่จ้องมองไม่วางตาไอคอนเลิกคิ้วมองปฏิกิริยาของสาโทอย่างสนใจใช่ครับสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วพี่สาโทดูแล้วผมคิดว่าพี่จะตกใจซะอีก
สาโทแขนหัวเราะในลำคอสายตาสลับระหว่างหน้าจอโทรศัพท์กับใบหน้าไอคอนก็ใช่ว่าพี่ไม่เคยดู เวลาที่ดูเรื่องอื่นปกติแต่มันก็มีเรื่องแบบนี้เข้ามาด้วยมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพี่หรอกเขาเว้นจังหวะก่อนจะลดเสียงลงแฝงความในที่สั่นไหวแต่ที่มันจะแปลกก็เพราะว่าใครล่ะจะมาช่วยทำแบบในคลิปให้คนอย่างพี่ไอคอนขยับเข้าไปชิดกว่าเดิมสบตาคนตรงหน้าด้วยความท้าทายพี่สาธุกล้าหรือเปล่าล่ะครับเขาโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูลากเสียงยาวอย่างยั่วยวนถ้าผมจะช่วยพี่เองสาโทสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบหันมาเผชิญหน้ากับไอคอนเต็มๆสาโทตาโตขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อหูเองเนี่ยนะทำเป็นไม่เชื่อหรอกว่าจะกล้าทำน้ำเสียงของเขาดูลังเลแต่สายตากลับสำรวจรูปร่างของไอคอนอย่างเปิดเผยไอคอนยืดตัวขึ้นเล็กน้อยยิ้มทะเลนอย่างมั่นใจผมทำเป็นสิครับเก่งด้วยนะครับอย่างพี่เนี่ยไม่เกิน5 นาทีหรอกไอคอนหัวเราะดังก่อนจะขยิบตาให้1 ทีลองเลยตอนนี้ไหมล่ะสาธุเขินอายจนทำตัวไม่ถูกได้แต่ขยับท่านั่งไปมามือหนาลูบต้นคอตัวเองอย่างเก้ๆกังๆคือไอคอนไม่รอคำตอบเขารุกคืบด้วยการวางมือลงบนหัวเข่าของสาโทบีบเบาๆอย่างเป็นเจ้าของพี่ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกครับผมเต็มใจที่จะทำให้พี่นะสาโทหันไปมองมือของไอคอนที่วางบนเข่าก่อนจะเงยหน้ามองตาไอคอนด้วยความรู้สึกผิดและโหยหาคือไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพี่มาตัดไม้ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็จะเย็นแล้วพี่มันเหม็นน่ะเหนียวเหนอะหนะไปหมดพี่เกรงใจนะกลิ่นมันแรงไปหน่อย สาธุหัวเราะกลบเกลื่อนพลางสงสัยตาอ้อนวอนเอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์พอดีเอ็งหยุดไม่ใช่หรอเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่กี่โมงดีแต่ขอเช้าหน่อยก็ดีนะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆหน่อยไอคอนยิ้มกว้างอย่างพอใจกับชัยชนะงั้นก็ได้ครับพรุ่งนี้เจอกันสัก9 โมงดีไหมครับสาโทพยักหน้าทีๆสายตาเปี่ยมไปด้วยความหวังดีเลยเดี๋ยวพี่จะอาบน้ำตัวหอมๆมาเลยทั้ง2 คนแยกย้ายกันกลับบ้านทิ้งไว้เพียงเงาในป่าที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปจากเดิมกลิ่นไอของความต้องการที่ทิ้งไว้ท่ามกลางแมกไม้เป็นสัญญาณว่าพรุ่งนี้ชีวิตของสาโทจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันเป็นเพียงเจ้าหน้าที่แสงแดดอ่อนยามสายของวันเสาร์ลาดผ่านกิ่งไม้ลงมาเป็นลำไอคอนเก็บผักตำลึงตามทางอย่างอารมณ์ดีเสียงนกป่าร้องรับกันเป็นจังหวะไหนๆก็เข้ามาในป่าลึกขนาดนี้แล้วเก็บผักกลับไปสักหน่อยคงไม่เป็นไรเขาเอ่ยพึมพำก่อนจะอมยิ้มกลิ่มเมื่อสายตามองไปทางพุ่มไม้หนาได้ทั้งกับข้าวแถมถ้าโชคดีอาจจะได้น้ำหวานติดท้องกลับด้วยนะไอคอนหัวเราะในลำคอเบาๆพลางเลียริมฝีปากอย่างนึกสนุกในขณะเดียวกันอีกฝั่งของป่าสาโทใช้ขวานตัดไม้จนเหงื่อชุ่มโชกไปทั้งแผ่นหลังกล้ามเนื้อแขนเต้นเร่าตามแรงเหวี่ยงขวานเสื้อกล้ามสีดำแนบเนื้อไปกับลอนหน้าท้องนี่ก็สายป่านี้แล้วยังไม่เห็นหัวมาเลยสาโทพ่นลมหายใจออกทางจมูกก่อนจะแค่นหัวเราะในลำคอ หรือว่าจะกลัวกูแล้ววะก็สมควรกลัวหรอกหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเหลาแถมยังเถื่อนแบบนี้ สงสัยปอดแหกไม่กล้ามาซะละมั้งเขาแบกท่อนไม้กองสุดท้ายไปวางซ้อนกันก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งพิงต้นไม้ใหญ่เสื้อกล้ามสีดำชุ่มไปด้วยเหงื่อจนเห็นแผงอกสีเข้มเอาเถอะงานหนักเหงื่อก็ต้องออกแบบนี้จะให้หอมฉุยเป็นเด็กหนุ่มในเมืองคงเป็นไปไม่ได้สาโทหยิบผ้าขาวม้ามาเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนจะหลีตามองพุ่มไม้ที่ไหวเอ็นเบาๆจากฝีเท้าของคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาว่ายังไงครับพี่สาโทสุดขยันไอคอนเดินเข้ามาหยุดยืนตรงหน้าสาโทเงยหน้าขึ้นมองไอคอนแกล้งใช้สายตาไล่สำรวจหยาดเหงื่อที่ไหลซึมลงจากคอเสื้อลงไปตามร่องอกนั่นแม่ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าจริงๆเลยนะครับดูสิเหงื่อไหลซึมออกมาน่ากินน่าเห็นใจจังไอคอนยื่นห่อขนมในมือให้ก่อนจะกระซิบเสียงแผ่วอันนี้ผมกลัวพี่หิวเลยเตรียมมาให้จะได้มีพลัง
มีแรง มีน้ำนวลเอาไว้รับมือผมไหวไงครับ สาโทรับขนมมาถือไว้แล้ววางไว้ข้างหน้า แต่สายตากลับไม่ละไปจากใบหน้าของคนตรงหน้า เขาเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งอย่างคนรู้ทัน ยืนหน้าเข้าไปใกล้จนได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวไอคอนขอบใจมากนะที่ยังเป็นห่วงสาโทเว้นจังหวะก่อนจะหัวเราะหือๆในลำคอสายตาจ้องเขม็งนึกว่าจะไม่มาซะแล้วเห็นเงียบหายไปก็นึกว่าติดธุระที่ไหนไปก่อนละมั้งไอคอนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะร่ายืดตัวตรงอย่างมั่นใจมาสิครับสัญญาต้องเป็นสัญญาพี่เองก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะนะวันนี้ทั้งวันพี่เจอศึกหนักแน่รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังไอคอนขยิบตาให้อย่างซุกซนเอ็งไหวข้าก็ไหวสาโทลุกขึ้นยืนเต็มความสูงกดเสียงต่ำลงจนดูน่าเกรงขามแต่ว่าแผงความร้อนแรงว่าแต่เองเถอะพร้อมจะโดนข้ายูสงานแล้วหรือยังล่ะพร้อมตั้งนานแล้วครับพี่ไอคอนก้าวเข้าไปประชิดตัวใช้มือเรียวบางจิ้มไปที่แขนสาโทพี่ดูสิกระดุมกางเกงพี่จะกระเด็นออกมาอยู่แล้วรีบไปเถอะครับผมรอนานกว่านี้เดี๋ยวจะอดใจไม่ไหวเอานะสาโทพยักหน้าก่อนจะเดินนำเข้าไปในป่าลึกสู่ถ้ำลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ทั้งสองเดินเบียดกันเข้ามาในความมืดสลัวของถ้ำไอคอนเดินตามหลังติดสายตามองสำรวจก้อนหินและพื้นดินอย่างตื่นเต้นสาโทหันกลับมายืนกลางถ้ำเอาตรงนี้แหละเหมาะที่สุดไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาหรอกเขากางแขนออกเล็กน้อยราวกับจะอวดความแข็งแกร่งข้าไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับใครมาก่อนเองนั่นแหละที่ต้องบอกว่าข้าต้องทำยังไงบ้างไอคอนไม่พูดอะไรมากเขาแค่ส่งยิ้มหวานแต่แฝงความในพยักหน้าเบาๆก่อนจะสาวเท้าเข้าไปหาเขาเอื้อมมือไปจับมือสาโทไว้แน่นแล้วจุงลงนั่งที่พื้นทรายดินละเอียดชื่นในถ้ำที่เย็นเฉียบมือของไอคอนไม่ได้หยุดอยู่ที่มือแต่เลื่อนไหลลงไปตามต้นขาแกร่งลูบไหลไปตามเนื้อผ้ากางเกงยีนอย่างเชื่องช้าและจงใจสาโทหลับตาลงพริ้มสูดหายใจเข้าลึกจนอกกระเพื่อมหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกเมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่นและจังหวะมือที่ลูบไหลอยู่ตรงจุดที่ไวต่อสัมผัสที่สุดมือไอคอนที่เริ่มเลื่อนต่ำลงจากหน้าท้องลูบไหลไปตามแนวรัดของเข็มขัดทันทีที่ฝ่ามือทาบลงสาโทถึงกับตัวเกร็งสิ่งที่อยู่ใต้ร่มผ้าตอบสนองการสัมผัสอย่างรวดเร็วราวกับมันรอการสู้รบความร้อนแรงที่สัมผัสทำเอาสาโทหลุดเขินเสียงลมหายใจหอบทีความรู้สึกสยิวแล่นว้าไปทั่วร่างสาโทได้ปลดปล่อยม้าพยศตัวกิ่งออกจากคอกภาพที่ปรากฏต่อหน้าทำให้ไอคอนถึงกับตาค้างเมื่อเจอม้าพยศของจริงตรงหน้าทำเอาถึงกับใจสั่นมันช่างดูดุดันยืนหยัดอย่างองอาจเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยแสดงถึงอารมณ์ที่กำลังพยศทำเอาไอคอนจ้องมองสิ่งนั้นตาไม่กระพริบความอดทนคาดผลิงไอคอนรีบจู่โจมฆ่าศึกของคนร่างใหญ่ทันทีในขณะเดียวกันมือของสาโทถึงกับกำดินแน่นเมื่อโดนฆ่าศึกจู่โจมลมหายใจหอบทีจนหน้าอกกระเพื่อมการทักทายของไอคอนและสัมผัสที่นุ่มนวล นั้นแฝงไปด้วยความร้อนแรงจนทำให้สาโทสะดุ้งสุดตัวบิดตัวไปมาไอคอนใช้ริมฝีปากครอบงำอย่างช้าๆบรรจงอย่างตั้งใจและเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสาโทขยับสะโพกสวนกลับเบาๆตามสัญชาตญาณลาวาได้เคลื่อนตัวจากใต้เปลือกโลกปากปล่องของภูเขาไฟรอการปะทุแผ่นดินเริ่มสั่นไหวทำให้ลาวาเคลื่อนที่ไหลอัดจุกแน่นเต็มบนปากปล่องภูเขาไฟอันร้อนระอุไม่นานนักเสียงคำรามจากท้องฟ้าดังระงมภายในถ้ำบ่งบอกถึงความเกรี้ยวกราดยากที่จะหยุดยั้งร่างกายกำยำสั่นสะท้านเกร็งไปทั่วร่างเสียงสะท้านดังกึกก้องน้ำลาวาสีแดงข้นระเบิดปลดปล่อยออกมาจนเต็มหน้าถ้ำทะลุปากอ่าวทะเลอันกว้างใหญ่ของคนร่างเล็กเสียงหอบกระเสาของสาโทที่พ่นออกทางปากดังเบาๆเหมือนโลกทั้งใบที่เขาแบกรับไว้ได้หลุดร่องรอยออกไปทำให้รู้สึกว่าร่างกายไร้แรงโน้มถ่วงล่องลอยออกนอกโลกไปไกลแสนไกลไม่นานนักสาโทเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แหบพลาพี่ขอกินน้ำหน่อยขอแห้งไอคอนยื่นขวดน้ำดื่มให้สาโทเขาค่อยๆยกขวดน้ำดื่มช้าๆทั้งสองได้นั่งคุยกันเสียงหัวเราะเบาๆภายในถ้ำอันลึกลับสุดยอดจริงๆพี่ไม่เคยเจออะไรที่แปลกใหม่แบบนี้มาก่อนมันช่างแตกต่างจริงๆสตรีทำเหมือนแมวดมไม่ได้เรื่องจริงๆติดใจแล้วล่ะทำยังไงดีล่ะไอคอนสาโทเลิกคิ้วอีกข้างมองไปที่เด็กหนุ่มที่กำลังเช็ดที่มุมปากอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหานี่ครับผมอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่และอีกอย่างไม่ใช่ว่าพี่ติดใจอย่างเดียวนะผมก็ติดใจพี่เหมือนกันดูสิเกิดมาไม่เคยเห็นคนอะไรเป็นฝรั่งหรือเปล่าเนี่ยสาโทค่อยๆหันหน้ามามองแล้วยิ้มบางๆ
ถึงหน้าตาพี่จะไม่ดี แต่พี่มีของดีนะน้อง สาโทพูดพร้อมกับเอามือเคกหัวไอ้ค่อนเบาๆ เก่งไม่เบานะเรา คาดไม่ถึงเลยว่าจะมีวิทยายุทธเลิศล้ำขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ข้าพเจ้าขอคารวะครับ สาโทพูดเกินไป วิทยายุทธอะไรไม่สำคัญหรอก ผมชอบทรมานคู่ต่อสู้มากกว่า เห็นคนใจจะขาดแล้วผมชอบ ว่าแต่พี่จะออกรบอีกเมื่อไหร่ดีล่ะ ไอคอนพูดพร้อมส่งสายตาหวาน เอาตอนนี้อีกเลย รออะไรอยู่ล่ะ จัดเลยสิ มันรออยู่แล้วนี่ไง ภายในถ้ำที่มีเถาวัลย์คลุมเงียบสนิท บรรยากาศเย็นสบาย แต่ภายในถ้ำอบอ้าวไปด้วยกลิ่นอายของความโหยหา และความร้อนแรงระอุอยู่ภายในถ้ำเสียงโหยหวนเสมือนความทรมานที่แฝงไปด้วยความสุข ดังวนไปวนมาหลายตัวหลายครั้ง จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงบ่ายโคล้ยจะเข้าพบค่ำทั้งสองคนถึงได้ออกมาจากถ้ำแล้วมานั่งอยู่ภายใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ที่สาโทเคยนั่งเป็นประจำทั้งสองนั่งคุยกันเสียงหัวเราะเบาๆเวลาผ่านไปเร็วจังเนาะพี่ยังไม่ทันจะหมดเลยเขายิ้มบางๆแล้วมองออกไปในป่าโดยที่ไอคอนนั่งอยู่ข้างๆไอคอนไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาใช้มือล้วงจัดการอีกทันทีทำเอาสาโทถึงกับตกใจเอ้ยเอ็งจะทำอะไรสาโทถึงกับอุทานแต่เขาก็ไม่ได้ขัดขวางปล่อยให้เป็นไปช้าๆเบาได้เบาไอ้น้องจัดไปครับจัดไปการท้าทายก่อนกลับบ้านเป็นการทิ้งทวนเพื่อตอกย้ำว่าห้ามลืมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครั้งสุดท้ายในการทำงานวันนี้ต่างคนต่างกลับบ้านแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางฉันเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่อบต.หลายวันผ่านไป ณ ลานตัดไม้ท้ายหมู่บ้านในป่าลึกที่เดิม แสงแดดยามสายทอดผ่านยอดไม้เป็นลำ ไอคอนยืนเก้ๆกังๆอยู่ที่เดิมที่เขามาเฝ้ารอในทุกๆวัน ไอคอนบ่นพึมพำคนเดียวพลางเตะก้อนหินเล่น อะไรวะ มากี่ทีก็ไม่เคยเจอ หรือจะแกล้งหายตัวไปจริงๆ ไอคอนหันซ้ายหันขวาอย่างเสียอารมณ์ ก่อนจะสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากทางด้านหลัง สาโทยืนพิงต้นไม้อยู่ก่อนแล้ว สีหน้าเรียบเฉยแต่แฝงความเหนื่อยล้ามาหาพี่หลายวันไหมไอคอน ไอคอนหันขวับรีบปรับสีหน้าเป็นยิ้มทักทาย พี่สาโทหายไปไหนมาตั้งหลายวัน ผมก็มาแถวนี้ทุกวันเลยนะ สาโทถอนหายใจยาว มือหยาบกร้านลูบหน้าตัวเองด้วยความเพลีย พอดีเมียพี่ป่วยหนักนะตอนนี้แอดมิดนอนโรงพยาบาลยาวเลยไม่รู้ว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่สาโทเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เคยคมเข้มดูอิดโรยไอคอนจ้องมองใบหน้านั้นนิ่งแววตาของสาโทที่กำลังต้องการอะไรบางอย่างมากกว่าแค่คำปรึกษาทำให้ไอคอนยิ้มมุมปากไอคอนขยับเข้าไปใกล้ลดเสียงลงให้ดูเป็นความลับโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายเยอะนะพี่ไหวเหรอไอคอนโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสายตาจ้องลึกเข้าไปในตาของสาโทยังมีความหน่ายเอาอย่างนี้ไหมที่บ้านพักราชการเขามีงบให้จ้างคนมาทำความสะอาดหลังคาพอดีค่าจ้างงามนะพี่บ้านพักผมเนี่ยยังไม่มีใครขึ้นไปดูแลเลยเพราะหาช่างที่ไว้ใจไม่ได้สักทีพี่พอจะมีเวลาว่างบ้างไหมล่ะสาโทดวงตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีลุกขึ้นยืนเต็มความสูงจนเกือบชิดตัวไอคอนงานถนัดพี่เลยไปตอนนี้เลยไหมล่ะกำลังต้องการพอดีไอคอนหัวเราะเบาๆในลำคอใจร้อนจังนะพี่ไปครับไปเดี๋ยวนี้เลยตัดภาพมาที่บ้านพักหลังสำนักงานอบต.สถานที่ค่อนข้างเงียบเชียบและเป็นส่วนตัวไอคอนชี้มือขึ้นไปบนหลังคาที่เต็มไปด้วยใบไม้นี่แหละพี่กิ่งไม้มันรงหลังคาต้องตัดออกก่อนส่วนในรางน้ำค่อยว่ากันทีหลังสาโทไม่รอช้าถอดเสื้อตัวนอกออกเหลือเพียงเสื้อกล้ามที่ชุ่มเฉื่อเผยให้เห็นมัดกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักเขาปีนขึ้นไปบนต้นไม้ข้างบ้านยังคล่องแคล่วสาโทตะโกนลงมาจากด้านบนพลางเวียงมีดตัดกิ่งไม้ด้วยความแรงได้เดี๋ยวพี่จัดให้เนียบเลยไม่ให้เหลือแม้แต่กิ่งเดียวไอคอนนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นไม้จิบน้ำเย็นพลางแหงนหน้ามองท่าทางการทำงานของสาโทยังไม่วางตา
แสงแดดยามเย็นกระทบผิวสาโทจนขึ้นสีเข้ม ไอคอนตะโกนถามขึ้นไปพลางขยิบตาให้สะแม้สาโทจะมองไม่เห็น แล้วแม่ยายพี่เขาดูแลดีเหรอพี่ เมียพี่น่ะปล่อยให้นอนโรงพยาบาลคนเดียวไหวหรือเปล่า สาโทชะงักมีดในมือเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มแหบพร่า แม่ยายพี่เฝ้าอยู่ แต่ใจพี่มันไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลหรอกอยู่ที่นี่แหละ สาโทเว้นจังหวะก่อนจะก้มหน้าก้มตาตัดกิ่งไม้ต่ออย่างรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ไอคอนยิ้มกว้างแฝงความในงั้นเย็นนี้กินข้าวที่บ้านผมนะเดี๋ยวผมไปจัดกับข้าวอร่อยๆมาให้พี่ทำไปเรื่อยๆนะครับผมจะรอดูว่าคืนนี้งานพี่จะออกมาเรียบร้อยแค่ไหนไอคอนหันหลังให้บ้านพักตรงไปทางตลาดนัดในหมู่บ้านด้วยท่าทางอารมณ์ดีทิ้งให้สาโทอยู่ลำพังบนหลังคาเสียงมีดกระทบกิ่งไม้ดังก้องกังวานท่ามกลางความเงียบยามพรบค่ำที่เริ่มครืบเข้ามาไม่นานนักไอคอนกำลังทำกับข้าวอยู่บนเตาหอมกรุ่นตลบอบอวนในภายในห้องครัว กลิ่นแกงไก่หอมฟุ้งตัดกับบรรยากาศที่เงียบเหงาภายนอกไอคอนบรรจงตักแกงไก่ใส่ถ้วยจัดวางบนโต๊ะพลางพึมพำกับตัวเองแกงหอมๆแบบนี้พี่สาโทต้องชอบแน่ไม่นานนักสาโทก็เดินโซซัดโซเซเข้ามาในห้องครัวท่าทางดูอ่อนแรงจากการตรากตรำทำงานหนักไอคอนรีบดึงเก้าอี้ออกให้สาโททิ้งตัวลงนั่งอย่างหมดสภาพไอคอนยิ้มกว้างดันถ้วยข้าวไปตรงหน้าเอากินซะพี่ผมรู้ว่าพี่หิววันนี้คงไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมล่ะสาโทมองถ้วยแกงด้วยสายตาหิวโหยตักข้าวคำโตเข้าปากเคี้ยวอย่างรวดเร็วโอ้โหหอมน่ากินมากไอคอนพี่กินอะไรไม่ลงมาทั้งวันดื่มแต่น้ำประทังชีวิตช่วงนี้ปัญหามันรุมเร้าเหลือเกินไอคอนโน้มตัวไปใกล้มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความใหน่กินเยอะๆครับจะได้มีแรงแฟนพี่อยู่ใกล้หมอแล้วปลอดภัยหายห่วงพี่สบายใจได้ไอคอนขยับตัวเข้าใกล้สาโทจนแทบไม่มีช่องว่างไอคอนแกล้งก้มหน้าพลางใช้นิ้ววนขอบแก้วน้ำหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่ผมก็นึกว่าพี่ลืมผมไปแล้วหรือไม่ก็ไม่ต้องการผมแล้วสาโทหันขวับมามองสายตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาไอคอนมือหนาเอื้อมมาจับมือไอคอนไว้แน่นอย่าพูดแบบนั้นพี่คิดถึงรอยปากคิดถึงสัมผัสคิดถึงแรงดึงแต่ปัญหาข้างนอกมันรุมเร้าจนพี่แทบจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยมันอัดอั้นมานานเข้าใจไหมไอคอนหัวเราะเบาๆในลำคอในตาเป็นประกายวับวาวเอานะถ้ามันอัดอั้นนักเดี๋ยวผมปลดปล่อยให้เองผมก็หิวเหมือนกันคำพูดนั้นเปรียบเสมือนไฟที่สุมสวงสาโทสะดุ้งเล็กน้อยร่างกายหนุ่มใหญ่ตอบสนองอย่างเห็นได้ชัดจนไอคอนยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะไอคอนลุกขึ้นจูงมือสาโทเดินนำเข้าไปในห้องนอนช้าๆภายในห้องนอนกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วห้องสาโททิ้งตัวลงนอนแผ่ราด้วยอาการสั่นเทวสาโทกระซิบเสียงแหบพร่าด้วยความประหม่าพี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเหงื่อเต็มตัวไปหมดมันเหม็นนะไอคอนก้มลงไปกระซิบชิดใบหูพลางค่อยๆแกะกระดุมกางเกงสาโทออกช้าๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เองไอคอนจัดการปรนนิบัติอย่างละเมียดละไมราวกับแม่บ้านที่ดูแลห้องหัวใจของเจ้าของห้องเสียงลมหายใจของสาโทเริ่มติดขัดดวงตาที่เคยเหนื่อยล้ากลับหลับตาพริ้มด้วยความกระสันอาภรณ์อีกชั้นอยู่ด้านในกลิ่นของความเป็นชายโชยเตะขมูกเหมือนช่างยั่วยวนซะนี่กระไนไอคอนค่อยๆจัดแจงทุกอย่างอย่างละเมียดละไมและถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องทำความสะอาดด้วยความเต็มใจแม่บ้านได้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมภายในห้องของหัวใจทำเอาเจ้าของห้องถึงกับสะดุ้งหลับตาพริ้มด้วยความพึงพอใจจนเผลอชมออกมาเบาๆในลำคอไอคอนรู้ได้ทันทีว่าการทำความสะอาดในครั้งนี้ทำให้เจ้าของห้องพึงพอใจเป็นอย่างมากคงจะต้องได้รับค่าตอบแทนอย่างล้นหลามไม่นานนักทุกอย่างก็จัดเข้าที่เข้าทางเขาถือวิสาสะระลาบละล้วงทำความสะอาดภายในห้องน้ำทั้งขัดทั้งถูทั้งดึงอย่างเมามันจนลืมไปว่าเจ้าของห้องจะว่าอย่างไรเสียงทำความสะอาดห้องน้ำดังกึกก้องภายในห้องสี่เหลี่ยมทำเผลอจนลืมเวลาความสุขมักเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะมีความเครียดความผิดหวังมากน้อยเพียงใดเสียงหายใจหอบของทั้งสองดังแข่งกันภายในห้องสื่อถึงความสุขและพึงพอใจก่อนที่สาโทจะเอ่ยเบาๆออกมา
สาโทหอบหายใจถี่แรง พลางจ้องมองไอคอนที่กำจัดแจงความสกปรกอย่างคล่องแคล่ว เดี๋ยวพี่ขอตัวอาบน้ำก่อนนะ คืนนี้พี่ขอนอนพักที่นี่ ไอคอนยิ้มเล่ขยิบตาให้สาโท อาบพร้อมกันเลยดีกว่าไหมพี่ จะได้ไม่เสียเวลา สาโทชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะฉีกยิ้มที่มุมปากอย่างท้าทาย เอาสิถ้าไม่กลัวนะภายใต้สายน้ำที่เย็นเฉียบ ทั้งคู่กลับร้อนรุ่มด้วยไฟราคะที่ไม่มีวันดับลงได้ง่ายๆรถไฟสายความใคร่ได้ออกจากชานชาลาอย่างช้าๆมุ่งหน้าสู่ปลายทางที่ไม่มีใครถอยหลังกลับได้อีกต่อไปการเสียบริสุทธิ์ครั้งแรกของไอคอนเริ่มต้นจากจุดนี้เสียงหูดดังคำรามเป็นระยะการเดินทางยาวนานของทั้งสองคนสายน้ำเย็นไหลผ่านร่างกายของทั้งสองคนแต่ภายในร้อนรุ่มด้วยไฟราคะความสุขของการเดินทางได้สิ้นสุดลงภายในห้องน้ำเล็กๆสักพักทั้งสองอาบน้ำเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำนอนคุยกันบนเตียงนอนเสียงพูดคุยและหัวเราะเบาๆเป็นยังไงบ้างไอคอนเจ็บมากไหมพี่แรงไปหรือเปล่าสาโทถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อทุกอย่างสงบลงทั้งสองกลับมานอนพักบนเตียงด้วยความอ่อนเพลียก่อนที่สาโทดึงไอคอนเข้ามากอดแน่นราวกับว่าจะหายไปไอคอนเลิกคิ้วมองข้างกายสัมผัสความอบอุ่นจากอ้อมกอดก็พอรับไหวครับแต่เบาลงอีกหน่อยก็น่าจะดีสาโทจูบหน้าผากเบาๆมันคือครั้งแรกของพี่แต่ความรู้สึกมันช่างดีเหลือเกินดีจนลืมไปว่าไอคอนจะเจ็บตัวมันช่างแตกต่างกันมากเหลือเกินไม่เคยรู้สึกถึงใจขนาดนี้มาก่อนพี่คงไปไหนไม่รอดแล้วล่ะไอคอนของพี่หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองจมดิ่งสู่ห้วงนิทราในอ้อมกอดของกันและกันทิ้งให้ค่ำคืนนี้เหลือไว้เพียงรอยร้าวของความสัมพันธ์ที่ยากจะย้อนกลับมาเหมือนเดิมฉันเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ทำงาน แสงแดดอ่อนๆยามเช้าหลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องนอนที่บ้านพักราชการสาโทนอนทอดกายอยู่ข้างๆไอคอนหลังจากผ่านมรสุมชีวิตและการจากลาทุกอย่างดูเงียบสงบแต่แฝงไว้ด้วยความผูกพันที่แน่นแฟ้นไอคอนนอนมองใบหน้าของสาโทพลางใช้นิ้วลากผ่านแผงอกอย่างแผ่วเบาวันเวลาผ่านไปเร็วนะพี่ผ่านมาตั้งนานพี่ก็ยังวนเวียนมาหาผมที่นี่ไม่ขาดไอคอนยิ้มมุมปากก่อนจะโน้มตัวไปกระซิบถามด้วยน้ำเสียงหยอกเย้าแล้วนี่พี่ไม่คิดจะมีเมียใหม่จริงๆเหรอครับผมถามจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ประชดหรอกสาโทลืมตาขึ้นมองไอคอนด้วยสายตาอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความต้องการเมียใหม่เหรอสาโทขยับตัวเข้าใกล้จนหน้าอกชิดกันมือหนาโอบกอดเอวไอคอนไว้อย่างแสดงความเป็นเจ้าของก็นี่ไงเมียพี่สาโทเว้นจังหวะก่อนจะหัวเราะหึ่ๆในลำคอผู้หญิงน่ะเหรอสู้ผู้ชายอย่างเราไม่ได้สักนิดหรอกทั้งเรื่องความเข้าใจชั้นเชิงความรู้สึกมันเทียบไม่ติดเลยจริงๆสาโทขยิบตาให้ไอคอนอย่างทะเลนพูดตรงๆนะเรื่องบนเตียงน่ะผู้ชายมันฟินกว่าเยอะพี่น่ะเจอเราแล้วพี่คงไปไหนไม่รอดหรอกสาโทกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นสายตาที่เคยแข็งกร้าวกลับกลายเป็นอ้อนวอนอย่างน่าประหลาดสัญญากับพี่นะอย่าทิ้งพี่ไปไหนกับใครเด็ดขาดไอคอนเผยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่เคยยิ้มมาก่อนจะก้มลงจูบหน้าผากสาโทอย่างก่อนโยนผมไม่ทิ้งพี่ไปไหนอยู่แล้วครับรักหมดหัวใจเลยความรักของผมกับพี่สาโทมันอาจจะซับซ้อนผิดที่ผิดเวลาหรือไม่สมควรในสายตาใครหลายคนแต่มันคือครันลองของโชคชะตาที่นำพาให้เรามาเจอกันปากของผมที่เคยลิ้มรองความหอมหวานของความสัมพันธ์ที่ล้ำเส้นทำให้เราต่างติดใจในรสชาติที่หาจากไหนไม่ได้อีกเลยสาโทไม่ใช่ผู้ชายเหมือนคนอื่นเขายึดติดที่ความดีและความเข้าใจที่เรามีให้เขาในช่วงที่เขาไม่มีใครและที่สำคัญที่สุดคือความเร่าร้อนที่เขาโหยหาจนทิ้งผมไม่ลงตอนนี้สาโทกลายเป็นคนขี้หวงจนแทบไม่ให้ผมไปพูดคุยกับใครเขาต้องการให้ผมเป็นของเขาคนเดียวเพียงผู้เดียวแม้ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นความลับในห้องสี่เหลี่ยมแต่มันกลับเป็นโลกทั้งใบของพวกเราสองคนขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเราครับหวังว่าความรักในแบบฉบับของเราจะทำให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วเจอกันใหม่
ถ้าโชคชะตานำพาให้เราพบกันในภาค 2 นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ เช้าค่ำทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่ศรัทธา วันหนึ่งเดินเข้าสวนผลไม้ ที่ปลูกไว้เรื่อยมา กลับพบสายตาคู่หนึ่งทำให้ใจฉันสั่นไหว เขาเป็นหนุ่มคนตัดไม้เหงื่อไหลอาบแผ่นกาย ตัดฟืนไปขายเพื่อเลี้ยงครอบครัวด้วยหัวใจ รูปร่างแกร่งและอบอุ่น รอยยิ้มละมุนเกินผู้ใด ยิ่งมองก็ยิ่งหวั่นไหว ยิ่งห้ามใจก็